สวัสดีค่ะวันนี้จะชวนมาทำบัวลอยสาคูนมสดกันค่ะสูตรนี้บัวลอยสีสันน่ารักเนื้อนุ่มเด้งหนึบหนับทานเพลินมากๆเลยค่ะน้ำกะทิสูตรนมสดหวานกำลังดีหอมละมุนกลิ่นนมสดมากๆเลยเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีทำกันค่ะสาคูจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เลยค่ะสำหรับเราจะใช้สาคูเม็ดเล็กแบบนี้ค่ะจะใช้ทั้งตัวสีขาวแบบนี้แล้วก็เป็นตัวที่เป็นสีเขียวของใบเตยเลยค่ะเราจะแบ่งสาคูเม็ดสีขาวแบบนี้เป็น3ถ้วยค่ะถ้วยละ100 กรัมเอาไว้ผสมสี3สีค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นสาคูใบเตยซึ่งจะมีสีเขียวแล้วก็กลิ่นหอมใบเตยอยู่แล้วนะคะจะไม่ต้องผสมสีค่ะแล้วก็อีก3ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่ตัวสาคูใบเตยไว้ก่อนค่ะเราจะเริ่มผสมสีตามถ้วยที่ได้แบ่งไว้เลยค่ะใช้น้ำประมาณ150 ml นะคะตัวนี้จะเป็นสีเจลค่ะสีที่เราใช้ตัวนี้จะเป็นสีเจลนะคะเขาจะมีเม็ดสีค่อนข้างแน่นเนาะเราเลยจะใส่แค่เล็กน้อยนะคะบัวลอยของเราต้องการให้เป็นบัวลอยที่เป็นสีอ่อนสีพาสเทลนะคะเราก็เลยจะไม่ได้ใช้สีสดมากนะคะจะผสมแค่สีอ่อนๆประมาณนี้ค่ะน้ำจะเทใส่แค่ประมาณนี้ก็พอนะคะอีกสักแป๊บหนึ่งสาคูจะดูดน้ำจนแห้งเลยค่ะจะไม่ต้องเทมากเกินไปถ้าน้ำมากเกินไปจะทำให้สาคูแฉะแล้วก็ปั้นยากนะคะตัวนี้จะเป็นสีม่วงค่ะได้ครบเรียบร้อยแล้วค่ะบัวลอยทั้ง4สีของเราเดี๋ยวเราไปปั้นกันต่อเลยค่ะตอนนี้เม็ดสาคูก็ดูดน้ำจนแห้งได้ที่แล้วค่ะเราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะขนาดตามที่ต้องการได้เลยค่ะปั้นไปเรื่อยๆจนครบทุกสีได้เลยค่ะแล้วก็เรียงใส่ถาดไว้ค่ะจะใส่ถาดกว้างๆหน่อยนะคะเขาจะได้ไม่ทับกันจะได้ไม่เสียรูปทรงค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสาคูบัวลอยที่เราปั้นไว้เรียบร้อยแล้วเลยค่ะครบทั้ง4สีแล้วค่ะต่อไปเราจะเตรียมน้ำเย็นจัดนะคะเอาน้ำใส่กระมังไว้แบบนี้ค่ะเอาไว้น็อกเม็ดสาคูของเราค่ะต่อไปต้มน้ำให้เดือดนะคะพอน้ำเดือดแล้วเราจะใส่เม็ดสาคูที่เราปั้นไว้ลงไปค่ะใส่เรียบร้อยแล้วคนสักเล็กน้อยนะคะกันเขาติดก้นหม้อค่ะการที่จะดูให้รู้ว่าสาคูสุกหรือยังคือเขาจะเริ่มลอยขึ้นมาค่ะจะค่อยๆลอยขึ้นมาทีละลูก2ลูกแบบนี้ค่ะแล้วก็จะลอยขึ้นมาจนเกือบจะครบทุกลูกเลยค่ะจะเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลอยขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะตัวนี้ลอยขึ้นมาจนเกือบครบแล้วค่ะถ้าได้แบบนี้แล้วเราตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะถ้าลอยขึ้นมาแบบนี้เราให้รีบตักขึ้นได้เลยนะคะสาคูของเราจะได้ยังนุ่มเด้งอยู่ค่ะจะได้ไม่เละจนเกินไปค่ะหลังจากที่เราตักสาคูมาใส่น้ำเย็นแบบนี้จนหมดแล้วนะคะจะทิ้งไว้แบบนี้เลยจะไม่ต้องเทน้ำเย็นทิ้งนะคะเพื่อว่าเขาจะได้ไม่เหนียวติดกันค่ะจะทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวไปทำน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะกะทิที่เราใช้วันนี้จะเป็นกะทิกล่องค่ะใช้500 ml ค่ะเทใส่หม้อได้เลยค่ะระหว่างเทเราจะยังไม่ได้เปิดไฟนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ120 กรัมค่ะแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะอีก70 กรัมแล้วก็ตามด้วยเกลืออีกเศษ1/4 ช้อนชาค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะเริ่มคนแล้วก็เปิดไฟเลยค่ะเปิดไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทั้งหมดของเราจะละลายเลยค่ะตัวน้ำตาลมะพร้าวถ้าแช่เย็นมาจะมีความแข็งหน่อยนะคะอาจจะละลายยากหน่อยให้คนกวนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าทั้งหมดจะละลายค่ะตอนนี้น้ำตาลทั้งหมดของเราก็ละลายดีหมดแล้วนะคะเราจะใส่นมลงไปอีก200 ml ค่ะนมที่ใช้จะเป็นนมสดนะคะหลังจากนั้นเราจะต้มให้เขาเดือดปุดๆอีกสักเล็กน้อยนะคะกะทิของเราจะได้ไม่เสียง่ายต่อไปจะเป็นมะพร้าวอ่อนค่ะมะพร้าวอ่อนใส่ตามชอบได้เลยค่ะ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำกะทิบัวลอยของเราสามารถปิดเตาได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาบัวลอยสาคูมาใส่ในน้ำกะทิกันค่ะจะช้อนตักออกจากน้ำที่น็อกไว้สักครู่นะคะจะตักออกจากน้ำเย็นที่น็อกไว้เลยแล้วก็ใส่ในหม้อได้เลยค่ะนี่ค่ะเนื้อบัวลอยของเราจะยังคงความนุ่มเด้งแล้วก็ยืดหยุ่นจะไม่ได้ติดกันเป็นก้อนเลยค่ะสามารถเทใส่ในหม้อได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบัวลอยสาคูนมสดของเราเนื้อนุ่มหนึบเด้งดึงเลยค่ะสามารถทานกับน้ำแข็งก็ได้ด้วยนะคะตักใส่ถ้วยแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปจะยิ่งอร่อยสดชื่นเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ